รัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้เชิญชวนพี่น้องประสบนิกรชาวไทยร่วมกันปลูกดอกดาวเรืองเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับวันนี้ส่วนราชการในจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมานะครับได้ร่วมกันกำหนดให้มีการปลูกดอกดาวเรืองพร้อมกันนะครับดอกต้นแรกของจังหวัดนครราชสีมา โดยใช้ชื่อว่าดอกดาวเรืองเหลืองอลามที่นครราชสีมาโดยเฉพาะที่บริเวณด้านหน้าของห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมานี้เรามีการปลูกแล้วก็จัดทำเป็นสวนดอกดาวเรืองแนวตั้งเลข9นะครับซึ่งจะประดิษฐานอยู่ที่บริเวณหน้าเดอะมอลล์นครราชสีมานี้เป็นเวลา100 กว่าวันจนกว่าจะถึงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันวันนี้ก็เป็นการแจกดอกดาวเรืองให้พี่น้องประชาชนนำไปปลูกตามนโยบายของทางรัฐบาลซึ่งจังหวัดนครราชสีมาได้กำหนดให้พี่น้องประชาชนร่วมกันปลูกครัวเรือนละ9 ต้นนะปลูกแล้วจะไปบานพร้อมกันในช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับตอนนี้ส่วนกิจกรรมของการทำดอกไม้จันทร์ที่จังหวัดนครราชสีมาด้วยความร่วมมือของห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมาแล้วก็ส่วนราชการต่างๆตอนนี้เราทำดอกไม้จันทร์ได้แล้ว 250,000 ดอกนะครับซึ่งเราจะบรรลุจำนวน 1,999,999 ดอกนี้ในเดือนกันยายนแน่นอนสำหรับดอกดาวเรืองนี้เราจะปลูกพร้อมกันเราจะเริ่มปลูกพร้อมกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจำนวนทั้งสิ้นในจังหวัดนครราชสีมาคือ 9,999,999 ดอกครับมีการเชิญชวนให้ปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหน่วยงานรัฐหรือองค์กรภาคเอกชนแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเราเชิญชวนปลูกร่วมกันครับร่วมกับครัวเรือนเราจะกำหนดสัดส่วนให้ปลูกเพื่อจะได้จำนวน 9,999,999 ต้นแล้วจะให้บานในช่วงกลางเดือนตุลาคม 2560 พร้อมกันทั้งจังหวัดครับดิฉันจากที่ได้ร่วมงานปลูกดาวเรืองกับเดอะมอลล์นะคะก็มีความภูมิใจมากแล้วกลับไปก็จะไปปลูกดอกดาวเรืองเพื่อถวายแก่พระองค์ท่านนะคะแล้วก็อย่างน้อยก็ต้อง9 ต้นแล้วก็ให้เหลืองบานสะพรั่งในเดือนตุลาจะได้ส่งความสุขให้พระองค์ท่านยิ่งขึ้นไปมีความรู้สึกตื้นตันใจมากๆค่ะที่ได้อยู่รับใช้ในพระองค์ท่านนะคะเป็นข้าราชบริพารของพระองค์ท่านแล้วก็กลับไปนี้จะตั้งใจปลูกดาวเรืองเพื่อพระองค์ท่านเพื่อให้สำเร็จตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะครับวันนี้ทางกลุ่มคนพิการในจังหวัดนครราชสีมานะครับตัวผมเองในกองทำผีก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ได้มาร่วมงานกับทางจังหวัดแล้วก็ทางเดอะมอลล์นครราชสีมานะครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่าจังหวัดที่เห็นความสำคัญของคนพิการแล้วก็ถึงแม้เราจะมีร่างกายไม่สมบูรณ์เหมือนคนอื่นเขานะครับเราก็มีความจงรักภักดีโดยเฉพาะสำนึกในมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับที่ท่านมีมหากรุณาธิคุณต่อคนพิการเราจะเห็นได้ว่าตอนที่ท่านให้ความเอ็นดูต่อคนพิการนะครับที่เห็นในพระฉายาลักษณ์นะครับที่คนพิการนั่งใช้ไม้ค้ำยันอยู่นะครับเราก็ปลาบปลื้มนะครับเห็นรูปทีไรก็นึกถึงพระองค์ท่านที่มีพระเมตตากับคนพิการแล้วก็วันนี้เราก็มาแสดงความจงรักภักดีนะครับมากับคนพิการในจังหวัดเฉพาะตัวแทนนะมาวันนี้50 กว่าคนนะครับก็มาร่วมงานในวันนี้นะครับเพื่อแสดงความจงรักภักดีแล้วก็จะนำเมล็ดพันธุ์วันนี้กลับไปปลูกที่บ้านนะครับจะให้เหลืองอร่ามไปถึงเดือนตุลาคมนะครับร่วมกับทางจังหวัดนะครับขอบคุณมากครับ